จากฝ่ายแค้นฝ่ายดนตรีคุณแม่อยู่ใต้ศาลาจะไม่ได้มองดีนั่งฟังลำบ่หอนแดดยิ้มย้ำอยู่อายุบันคนเย็นสุคนเด้อคุณแม่เด้อจีมวยรวยลอตเตอรี่หลวงปู่เมตตาหมอแค่ถึงรางวัลที่1เด้ออาปุญญีเอ้ยอาผู้เอาหมอรับมันนั่นว่าพี่หมอแค่เบาอยู่พี่เจ้าก็ให้แต่หมอรับเนี่ยเย่ผู้สาวเขาเจ้าสิโอ้ยผู้สาวเขาไข่คือกันเจ้าเลื่อมไข่ดีท้าโอ้ยนะมาล่ำจะรอบ้านในแดงรอบ้านแม่จันเย็ดจะเป็นเล่าเนี่ยเราดูแลคอยกันยังมาเอ้าดูแลไข่กันดูแลเจ้าเอาเรื่องคนนี้ลำว่าดนตรีกันแล้วก็ฟังทั้งลุงตีกันแล้วก็ฟังทั้งลุงมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเส้นดินก็ไม่ยอมอยากมาเดินใส่กองสูตรเดินใส่กองสูตรพิ้งแก้มซอบีโดนกันแล้วความสมใจแล้วเส้นเลยลูกดีสมใจแล้วเส้นเลยลูกร้องร้องบ้างเรียกลำกันบุญแล้วว่าแล้วผมบอกไปใส่เด้บุญแล้วว่าแล้วผมบอกไปใส่เขื่อนทำไฟออกมางานนี้ดีแต่ก็ยายเสียงรุ่นไม่ดีแต่ก็ยายเสียงรุ่นไม่มักแบบได้เด้อแม่นละก็ได้เช่นทุ่มแรงแบทแมนนี่เสียงทรงดังไก่แบทแมนนี่เสียงทรงดังไก่แบทแมนสาวมหาสารคามเท่านี้ให้แล้วทุกเท่านี้เสียงทรงดังไก่นี่งานใส่อาจจะลืมไปจ้างหมอลำเจ้าไปบุญมาใส่หมอลำโคหมอลำโคจ้าล้วนมาใส่ก็รถไปลองหน้ามาให้สุดกันกันนี่เคยใส่กันมาพอกันนี่เคยใส่กันมาเจ้าท่านเขาทดลองให้กันดังดีแต่ก็อย่าเสียงรุ่นไม่ดังดีแท้อะไรดีแต่ก็อย่าเสียงรุ่นใหม่มาแต่เรื่องนั้นละก็ได้เท่านั้นแต่เรานี่นั่นเราดังกันทั้งไฟนี่นั่นเราดังกันทั้งไฟบัดนี้นั้นมาหาจ่าหรือวันคนสวยเทศงานมือขึ้นวันไปพอสาวนักแล้วกินสิกันว่าเมื่อสาวรับเจ้าแข่งกันมือกันมือปากกันฟังดอกแม่ให้สมใจมากใจมักสู่คนวันนี้ดีหรือให้อินไซด์เขาโผล่มือนี่มาต่อสู้กันแน่แน่นอนยาจะมาฟังเมืองโดนโดนสู่ทางแถวนี่แหละยาจะมอนฟังเบิ่งโดนคนหลายคนเราตั้งใจกันบ้างแกนั้นมักอย่างสังโลดตั้งแกนี่มักอย่างสังโลดมักก่อนเตยแบบซิ่งหรือเตยแบบเพลงหรือมักซิ่งแบบยาวเดินควันขอเสียงสาวซิ่งหน่อยเลยมีตาบุสาวรุ่นเดียวกันหรือมักซิ่งแบบยาวเดินควันฟังคอนซ้อนใส่แกนไรน้อยซับซอยร้อนเกินก่อนร้อนซับซอยร้อนเกินก่อนร้อนสมาโลที่น้องลุกมาเนี่ยเอาซุ้มผู้แก่ซุ้มผู้เฒ่ามาไฟทำมาซุ้มผู้แก่แล้วก็ซุ้มผู้เฒ่ามาไฟทำมาตามด้วยว่าสมัยในยมแม่ปอลำสิงไฟบูดนายเรื่องอะไรงานพลมาทอนพ่อบุญซื้อเต้นรับไปสู่แนวโอ้ที่หัวเด้ออยู่แล้วว่าประมาททำมาขอไม่หันมหาเสน่ห์ได้นอนกันมาขอได้ไหมเจ้าภาพว่าได้แทนแล้วมักสาวไม่หันแล้วจะเอามาให้เฮาอีกเดี๋ยวจัดให้ได้พี่เจ้าภาพเด้อซุ้มบ่เฒ่ามักไฟทั้งมาตามด้วยว่าสมัยได้ยมแม่ปอลำสิงไฟบุญนายข้างก็ละมาทองพอบุญซื้อแต่งแถวรับเลยสุดแหวโคตรโง่ดูแลวอกมาทำมันลานเด้อว่าบ้านเด้อแม่จากความโลภหลงจากแค่ใจแก่ใจทางเงี้ยทำโลภว่า
คือท่านศิษย์พระวนาสามกันนี่พี่น้องเจ้าอย่างหลวงคงพระเจ้าสร้างก็เราใส่คงแล้วเจ้าสร้างก็ใส่โคให้มาฟอนเส้นฟอนยอดแก่กันคอยสอนเสียงเสียงเบิ่งหนังเรื่องสุดท้ายเนาะเอามองนี่นี่ล่ะมองโอ้ย มาปีนี้โสดก็เก่ามาละมีแฟนเหลือยังทางนั้นมีแฟนเหลือยังทางนั้นมาแล้วกันมีแล้วแมนบอนี่ไปละยังโสด ยิ้มนี่ล่ะยิ้มนี่ มาแล้วกันมีแฟนแล้วบ่ว่าเป็นตาหัก จะหัก ยังโสดยังโสด เป็นจะหักแท้น้อง มีแฟนหรือยังทั้งนั้นมาแล้วกันละมักเตะแม่นบ่มายืนรอแต่โดนเราที่บ่อยู่ยังน้องว่าจังไงอยากให้สนุกสนานอยากให้สนุกสนานเหมือนอย่างตะการทุกคนใช่ไหมรอหน่อยนะจ๊ะสมัยรอหน่อยนะจ๊ะสมัยอยากไปไหนเดี๋ยวก็สนุกตกจุกหรือว่าทุกคนโปรดฟังทางนี้ทุกคนโปรดฟังทางนี้พอลำดีมาเตยให้มวนเด็กสมควรละมักแห่งเสน่ห์จัดให้แม่นบ่คิดหมอลำยุคพัฒนาหมอลำยุคพัฒนาฝึกฝนกันมาตอนเรากะทิป้าป้าเอามาจวินป้าป้าเอามาจวินป้าป้าเอามาจวินป้าป้ากะทิคือสิหมอลำยุคลอยขึ้นพ่อจินตลา ทำร้ายแจกจะคือจังไหนจังเนี่ย ป้าป้า บ้าหัวมันออกทีวีมาบ้า ตัวพ่อเคยได้ฟังเพลงแล้วถึง ไม่เคย บอนเจ้าแม่นางนอนไม่บอนไม่บอนหมูป่า มีงานหมูป่า เคยเป็นเอฟซีแล้ว หมูป่า เอาของน้องวัดใส่แล้วกัน ไปมาจะหมูป่า ป้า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 เอามาจวินป้าป้าเอามาจวินป้าป้ากระดิ่งให้เก็บสนุกหมอลำประยุกต์มีดนตรีคือเอามาหลายแต่สิมีเงินใจายบ่ ตามถอดโควิดดอกกายเพิ่นไปโหลดเลี้ยงตนเลี้ยงตัว นักดนตรีออกลูกหลายถ้าป่านี่อันนี้ก่อนบ่เฮา เอามาพี่ ช่วงนี้เขาใกล้กันบ่ได้เขาต้องเฮ็ดจังซี่เอา ป้องกันโควิดเนาะเนาะแก้วใบเก่าเอาแก้วใบเก่า20 บาทแก้วใบเก่าจารุวันในห้างหาสนีพี่ไพบูลย์จะก่อนฟังดีทานต่อแม่แล้วกาพี่เจ้าภาพมาแล้ว แก้วใบเก่าค่ะ ตอบแทนเจ้าของรางวัล20 บาท ขอบคุณคุณแม่ บัวลอยใส่ละเสียอุ่นกันแล้วเปล่า แก้วร้างสองรังใบเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ความมันสองเราถนอมดังดู
วงใจที่ถึงมันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้สักแก้วกินเลือดแท้เก็บไว้ในใจจำได้เสมอรักมากนะแต่มีคนแย่น้องยังเสียดายที่ทอดตายที่เป็นยามและยามพาสิ่งรามคนดีเป็นยามหัวใจอ่อนแอก็หักอ้ายหลายเลยหลีกทางให้หักล้นใจยอมเป็นภูมิแพ้ใจอ่อนแอทางเคยเข้าหน้าอยากเห็นหน้าแต่สิเว้าให้ฟังก็บ่หวังละอายบ่ได้มามีเพียงน้ำตาเขาเป็นเพื่อนใจหักสลายคล้ายกันแล้วกับแก้วแต่ไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้หลอกเพียงสิ่งเดียวอ้ายอยู่ในใจจะจมไปจนถึงวันละตายต้องทั้งที่ได้ตามือมองฟ้า สอนไม่รุ่นเนาะไม่รุ่นเสียไรก็ไม่รุ่นเสียชมพู่ขอกอดเสาเทีย ส่งสัญญาณมาพอ โอ้ยเกิดว่าเกินอะไรเนี่ย ก่อนซ่อนใบหลุนตา เจียย้อนเจียย้อนนี้ รอหักอ้ายหลายเลยหลีกทางให้หักล้นใจอ้าวหักล้นใจหักล้นใจฮึบหักล้นใจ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 อ้าวหักล้นใจหักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ใจอ่อนแอทางเคยเข้าหน้าอยากเห็นหน้าอยากสิเว้าให้ฟังก็บ่รวนละอายบ่ได้มามีเพียงน้ำตาว่าเป็นเพื่อนใจหักสลายคล้ายกันแล้วกับแก้วแต่ไปแล้วเชื่อมกันก็ได้เราเพียงสิ่งเดียวอ้ายอยู่ในใจจดจำไปจนถึงวันละตายต้องนั่งใจหายตามือมองฟ้าแก้วใบเก้าค่ะจับตอบแทนให้แล้วนะคะ ตามด้วยไม่ห่างมหาเสน่ห์โหดไอ้เหี้ยจบอ่ะไปรุ่นเต้นอยู่ไหน เป็นลักเต้นอยู่ทางคุณย้ำมากไกลๆทางหนาพี่เด้ พ่อ อ แมนตัวเราไปเต้นถวายเนี่ยพ่อปูคุณไปขอรางวัลที่หนึ่งเด้อเอาการค้าพูดเดียวเด้อแบงปูเด้อกันในตัวดี โยมช่วยกันจับ เอาไปหารางวัลมาให้อย่าเต้นพูดเดียวตรึงใจจังว่าเจอไม่หักจังเต็มตาหลอดนิ้นหน้าเอาไว้แล้วเดินซาซหน้าตาท่าทางตัวที่แถมมีเสน่ห์เป็นก้อนของเดิมที่เคยครอบครองของพี่น้องมันได้ให้กันแหละ เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไม่ได้ให้กา จำหน้าจับใจไหนก็ดูว่า เมื่อชีบอก ไฟก็เลยหลักลางเอาไฟมาฟังพวกมันไหลเดียวแต่แรกมาสนิทที่ก็สาวๆเดือดร้อน แม่ฮักเจ้าจะปวดสาวๆนักเรียนบอก โอ้น้องให้เป็นความเจ้าจังสาวไม่ห่างคนงานทำเป็นเคยมีแฟนตามมาธรรมดาได้แล้วนะเคยแก้วเคยบอลก็มองผ่านก็เป็นราคาการทางงานจะไม่กับพวกฟันได้น้องเลยไอ้วังเสแม่ห่างคนไทยใจได้เขียนเรื่องไรพูดเป้าสวยๆเป้าสวยๆเป้าสวยๆแม่สมบัติทั่วกันหัวเลยนะฮะแต่จะละจิ้มเป็นแม่ห้างบ่ได้ห่างคือกระท้อสงการกับผมอาก่อนต่อพี่เป็นฮอนก็เลยนิยม นิยมที่แสนนิยม แต่ยังคุณดอกจอมผู้สร้างสมแม่ห้างเช้าแต่ผมเป็นหนึ่งในละฮะเสลอเกี่ยวตาที่มีราคีพันมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบอกมีปัญหายังเลย โอ้สาวแม่ห้างงานที่ดาวดีลิ้นเดือสมประการงานดีเป็นสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยหลอกจอเคยหลอกจอรุ่นแห่งมาไล่คนกระดามสานบอกพันกับสานคนบ่หา
กับผู้สาวบ้านขามเท่าแต่น้อมีบ่น้อสาวโสดมีบ่ เจ้าว่าโสดจิแต่ยังรุ่นนอนจอบไปผู้สร้างสดนะฮะสาวตายคมไปดึงในร้านทะเลเกียรตาจึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย ปัญหาบ่มีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้สาวแม่งางงางดามดีกีลิ้นเนื้อสบประการน้ำที่เป็นสิ่งที่ตะการว่าที่ต้องทอดทอดทอดที่ต้องทอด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  เดาออกบ่เนาะ รุ่นในมาไล่คนละก็ตาสาดมันบ่พันสาดมันบ่หันมันก็ทอที่น้องที่ความชีวิตกับแม่หาเสลอฟังลำลองจะก่อนซะก่อนโอ้ยมาคำเถ่าเขาย่ำใดไปตอนซ่อนตลอดนั่นแหละจะล้วนซับเงือซะก่อนอยู่ใส่ละป้าประหยัดเฮาเราเที่ยวออกเที่ยวเขาขนแนวกินมาส่งหมูโอ้ยจะเหม็นเราดีครับแม่บงเดือนเอ้ยนั่งยิ้มย่ำอยู่กับไฟแก่ใดหาหมอลำมาลำถวายเจ้าปูเฮาในวันนี้คอยมีบุญโยน้ำสู้โยสวยเด้อให้ลาบให้รวยให้เจ้าสวยให้เจ้าโกให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่มีเงินล้านงวดสิมาเด้อแม่วงเดือนพอประหยัดเด้อโอ้ยละน้องบุญเอ้ยละบุญเอ้ยบุญที่เขาทำไว้ให้นำไปเป็นเขาห้องบุญสิติดตามตวงบุญสิติดตามตวงบัดยังลดสวงเอียนได้เป็นเพื่อนแม่ละสุยามสิเป็นเพื่อนแม่ละสุยามโอ้ยน้องโอ้ยละนะนี่แหละคุณพ่อคุณแม่การเดี๋ยวทำบุญนี่จะคอยแต่ปีเดือนเดือนพอนึงเดือนปีหมุนวนเวียนวนเวียนเปลี่ยนแปลงกันแล้วเศร้าผู้ลังคนคอยแต่ให้ต้นเท่าสละการบัดน้ำแก่จังศิลาเวียบ้านแม่เขาจังหวัดบ้านแนวบ่เล่งไปหน้างานนี้จังทั้งบ่เทียงผู้ลังคนทั้งวัดว่าก็บ่เตียงตาเหลืองนั่นก็บ่เห็นพุทธองค์เพิ่นจังเน้นแล้วเน้นเป็นห่วงเศร้าภาษาให้ขาเสด็จตะละฝ่ายกำกุมกลัวแนวเริ่มตัวว่าตัวกูมีแต่โซ่ตนเว้นกำสีน้ำหอดอย่าขอดหลายแต่ห้องแบ่งอย่าแพงไว้ให้แต่ลานเราควรทานเอาไว้สะพายในพระองค์มาเมาแต่เก็บมากกว่ามันสิสาจากกรรมทางจากน้อยนี่ตาของกะสิฟังสิถั่วปวดหัวบ่เห็นปอนอย่าสู้คอนแต่เมื่อนั้นมือนี่วันไหนสอนบ่เห็นคุณแม่เอ้ยสู้มือนี่เห็นบ่คุณตาบ่เธอใส่ผ้าทลาแหลมตำต่อไม่พองรถยนต์ผ้าควงตายกองกันเป็นเล่าเป็นเล่าโอ้ยน้องคุณแม่เอ้ยจักผู้บ่าวจักผู้สาวจักหัวเด็กเล็กน้อยตายจอยบ่สั่งไผผู้บ่ตายก็พากันห้องให้เหลือใจบ่ทันใหญ่โอ้ย
นอผู้ลังคนกองบุญยังบ่ทันได้สร้างไว้เพื่อรอให้แก่กัน เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าเห็นแก่ตัวตนหลายให้นึกถึงความตายกูสู่คนบ่มีเว้นสิมาทางหน้าวันใดบ่ฮู้เมียมผู้ลังคนผู้มีลูกผู้มีเมียกำลังแปลงก่อสร้างอย่าไล่ล้างตวัดวายคุณแม่เอ้ยขันโยมปาละหันสงกะวังวัดกระเป๋าว่ามีสังฆเจ้าเฮาสิได้เจ้าเพิ่งไผพระสงฆ์เฮาอยู่ได้ก็พอญาติโยมท่านพระสงฆ์เฮาอยู่ได้ก็พอญาติโยมท่านโยมบ่ไปกินทานพระสงฆ์เฮาก็เลยหนีปล่อยแต่กุฏิไว้บ่มีไผสิมาสร้างศาลาทำข้างห่างละถึงเข้าวางขันเวียกบ้านถึงเข้าวางขันเวียกบ้านมาช่วยแม่ละหวังทานละเด้อทานให้มันทานให้เด้อนายเว้นโอ้ละนะแต่ว่าเก่าที่เธอสบายใจคือเก่าล่ะท่านหน่อยท่านหลายบุญหน่อยบุญใหญ่ก็แล้วแต่เขาสบายใจจะสะท่านเกินเจ้าของมันสิยากแต่ว่าแข่งท่านยังได้หลายจังคุณพ่อประหยัดป้าประหยัดกับคุณแม่วงเดือนของเขาขอเสียงให้คณะเจ้าภาพดังๆรอบนี้เจ้าภาพจัดให้พี่น้องคำเต่าเขาม้วนสละละขอบคุณเจ๊นางน้อยนะฮะและลูกสาวและทีมงานด้วยวันนี้เติมพลังมาเต็มที่แล้วฟ้อนซอยกันเอาโลดเด้อเอาที่สบายใจละกันสิไปน้ำเขาบอกว่ายังดอกทางฮักแปรตายคือน้ำเจ้าสิอดตาอ่อนดอกทางเป็นคำเดือละกันเขาเองน้องกว้างอายก็คงบ่ฟันวิเดน้องคนงามเลยสาวหน้าหันขามเท่าเมืองทองใส่ขามเท่าเมืองทองหมู่20มาบ่เอาที่เธอสบายใจอยากจะไปก็ไม่มีใครเหนี่ยวรั้งที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกระทังเมื่อมีความหวังข้างหน้าพี่ก็ไปดูแลทำทุกทางแล้วว่าเจ้ายังมีเขาดีกว่านี้ใช่ไหมเอาโลดลาเอาที่สบายใจไปสาไปนอกเจ้าจงไปดีเมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมานก็มีความหวังก็มีความสุขเป็นทุกทั้งปีให้ยอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่มีต่อกันมาเอาโอกาสช้ำเท่าอีกก็ต้องอยากมีความทั้งดอกงามก็ต้องอยากมีความทั้งดอกงามคิดว่าไปแล้วนี้ก็มีท่านใจกับสมใจก็อยากให้จนรู้เป็นทุกท่าจะมีความสุขเอาทางใดอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจอยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้
ดูไม่น่าสภาเมื่อเราที่เจ้าสบายใจชีวิตรวยยังพอมีเวลาสิก็เธอเลือกเองที่ไม่ว่าหากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาที่หวังไม่กลับมายังกระจะดูแลใจรับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำยิ้มบ้างไม่เป็นไรถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครยังไงก็ไปเจ็บเพียงใดสิอดทนเอาแล้วเดี๋ยวมันสุขใจเจ้าแล้วเดี๋ยวมันสุขใจเจ้าไปเห็นเขาสิ่งดีก็มีสิ่งดีก็มีสิ่งดีก็มีสิ่งมากสุดที่ก็แล้วน้องบ่ได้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 ไปเลยล่ะบอกว่ายังเก็บมาพลังไว้ดูต่างหน้าโอ้เพียงเธอคิดว่าสบายใจขอบคุณเจยอมคนสวยแฟนครับนะฮะเก่าถ้าเราเป็นสาวต้องคอยเป็นเบาสักหน่อย แล้วก็เหลียไอ้ตัวบาดเนี่ยเหลียเนี่ย ขอคนแค้นดอกจานประหารใจเนาะเจยอมเนาะจัดให้ครับจานบานแล้วโชว์ช่องงามต้นเดือนละกุมภามีนาเมษาอยู่คิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปิดตนดอกจานหวานใจดอกจานบานเมื่อที่คลายยังจำได้ใต้ต้นกระโดดสัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาฉันหล่นคิดถึงคนรักเดิมไปแสนนวลนกลาเจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเธอดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยลืมสบตาสัมผัสคือเจ้าเจียย้องเจ้าลำพันให้เราใจคนเก่าลำพันให้ใจคนเก่าเลยสาวเจ้าอยู่นะเลิกขึ้นฟ้าที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นบนหัวใจเดินลงทุกน้ำบุญใจใดเฮ็ดจะไหนหัวใจหัวแห้งเฮ็ดจะไหนหัวใจหัวแห้งเกินกระจานสีแดงแล้วเศร้ายังกังเยอะทั้งไม่หงของเจ้าอยู่นะเจ้าบอกย้ำว่าใจหนักใจบอกเก็บดอกจานอยู่บนมาใส่กล่องไอ้มองดอกไม้ในหัวใจซึ้งกันเก็บดอกจานมันในสัญญาจากประจันบุรีไรร้องมาควายน้อยกลางนาจอมเป็นพยานทำมาอยู่รักบริสุทธิ์แล้วสะดุดลงตกน้ำที่นี้กลางทุ่งดอกจานมีมารำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานในบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละน้องกลายเป็นกีฬาประดับใจผู้ใดนอนทิ้งคนหมอสองรอคาดกันเดี๋ยวมาทาสัญญาหมอเก่ายังค่อยทาสัญญาหมอเก่าอยากผู้สาวโนบันไปให้กับบ่สนนี่บ่มันของเขาก็หลังกันเขาบันบ่ได้บ่สั่งให้ใจได้บันใจไปให้ใครทอก็ปล่อยให้ชุ่มทองมามองเป็นทุ่งเล็กถึงยางดอกจานสีแดงใจฉันแน่แกล้งทรมานลืมวันหลายปีบนมาวันหลายปีบนมาดอกจะระวังแล้วก็ลงแล้วรักนักเลิกกันนะผ่านกาก่อนเส้นของเลี้ยงก็รอเธอนั้นเป็นทางผ่านอดีตรักคนเลยจานเลยสัญญา
สั้นจองให้ผู้สาวบ้านกำเท่าเอาเมื่อสุขคนว่าจะได้เอ่ยกินเบียร์ลาดไหนมาคือเอาครับได้ร้านหน้าเฟสครับได้ครับ20จาก20ครับใหญ่ขอย14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ก้องกันแต่ใจฉันมอบให้เธอฝากดวงนี้ที่มันละเมอที่จึงเธอไม่มีวันลืมดอกสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นในอุ่นจากคุณฝากไปกระซิบหัวใจเบาว่าอยากกุศลคงผ่อนคลายคอยบ่ได้ตั้งตาใช้กล้องจานเนี่ยเดียว กล่องจังไหนคือเงาเจ้คือเงาคือคุยโอ๊ย ไปวันที่14 กุมภาพันธ์นั่งจับน้องอยู่ใจที่ถึงลงไปหลังบ้านด้วยกันด้วยกันก็ยังว่ามันจับความถึงอะไรนั่งเจ้าเล่ห์หรือมาเล่นนาซาเธอกันพอใจที่มอบไปนะเราสีแดงอรักวาลิมไทยต้องกีฬาของพี่สบายต้องกีฬาของพี่สบายถึงเป็นกระไทยมาจันทร์เราชอบเมื่อสลดในสิบวันจำบนฟ้ากระต่ายยังราชนะกระต่ายยังราชนะวันนี้จะราจะลงเดินดีไม่สิ้นชีวิตก็คอยต่อไปแม้ว่าจะไม่สิ้นกุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยก็เจ้าจงฟังวันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมาเสียสีไปมันไม่เสียสีเจ้าต่อกันอีกแน่ ผีเสีย ขึ้นมาบ้านนายสั้นมาเขาขึ้นมาบ้านเหลืองนายสั้นมาเขาก็เป็นหน้าเจ้าหน้ารอขึ้นบ่อคนส่งได้นั่งไงขึ้นบ่อคนส่งได้นั่งขัดเจ้ามันมาใส่ส่งขึ้นรอส่งที่เกินเดินหานอเอาเงาด้วยเฮ้าวันนี้อาจารย์ไฟแค้นไฟดนตรี